อาหารของดอร์เมาส์หรือกระรอกจิ๋วก็จะมีเงาะแล้วก็ถั่วพูหั่นอยู่ในถาดอาหารเปียกนะทุกคนอันนี้จะเป็นดอร์เมาส์เพศผู้จะนิ่งผิดปกตินะนี่ก็อันนี้ถาดอาหารแห้งจะมีแบบเม็ดธัญพืชแล้วก็จิ้งหรีดท้องดำคนละตัวอันนี้เม็ดฟักทองจะชอบมากๆเลยการที่เรารองพื้นกรงด้วยขี้เลื่อยมันก็จะแบบซับน้ำได้ดีละเอียดฝอยนุ่มแต่ฝุ่นมันจะเยอะหน่อยนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราลองจับน้องดูว่ามันจะตกใจไหมไม่ค่อยตกใจเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยแอบดูตอนน้องกินนะทุกคนสะอาดหมดจดควักถึงแก้วหูเลยกินจิ้งหรีดตัวเมียกินน้องจิ้งหรีดของโปรดชอบแอบตัวเมียออกมาแล้วยังไม่กล้ากินหน้าแหลมวันนี้หอไปเจอจะพาทุกคนมาชมดอร์เมาส์กับอาหารจานพิเศษนะทุกคนโอ้โหสนมากๆแตกต่างจากเมื่อตอนเย็นเลยนะโอ้โหหงอยเลยเมื่อตอนเย็นตอนนี้วิ่งกล่องจะทะลุออกมานี่ตัวผู้โคตรสนเลยทุกคนกระจุยกระจายหมดเลยแคบไปแล้วสรุปคลิปนี้น้องกระรอกก็กินอาหารกันแบบโหกินเก่งมากเลยนี่ตัวผู้กินจิ้งหรีดเสร็จแล้วก็มากินเงาะต่อกินเก่งมากๆเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาพาทุกคนมาดูแบบอาหารของกระรอกจิ๋วที่มันสามารถให้ได้หลากหลายทั้งผักทั้งผลไม้นะทุกคนดูกันเพลินๆสำหรับคนที่รักสัตว์หรือว่าอยากสัตว์ที่ว่าใช้พื้นที่ไม่เยอะเลี้ยงภายในอาคารหรือว่าห้องเช่าของเรานะมันก็เรื่องไม่เยอะแล้วก็กินง่ายๆผลไม้ปริมาณก็ไม่เยอะด้วยจิ้งหรีดก็กินไม่หมดนะตัวนั้นเรามากินอะไรเหรอขาก็จับไว้ข้างนึงดูแล้วมันจะเข้ากินไหมไม่จะแอบอะไรไว้ในขี้เล
ตัวเดียวอิ่มเลยตัวใหญ่มากมากเลยแอบอีกไปใส่มันมียำกินโชฟูไปแล้วกินตัวแอบดูกันแอบกินให้กินตัวผู้กินกินตัวผู้นะทุกคนตัวนี้กินตัวผู้แบบจับตัวผู้ไว้แล้วแต่มันยังกลัวกล้อง5 วิก็กินถั่วพูนะทุกคนโอ้โหสำเร็จจนมีชอบกินผักและคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนไปกินน้ำต่อกินเยอะนะเราบายบายกินมากไปพอแล้ว